พัฒนาการของลูกกะลาตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่16น้องเป็นลูกนกกอตเตอร์คานารีในคลิปก็จะเป็นวันแรกที่น้องเกิดมาเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูวิวัฒนาการของเขาน้องเกิดมาตัวเล็กมากขนาดวันที่3แล้วน้ำหนักยัง3กรัมเองพอเลี้ยงไปเรื่อยๆน้องก็เริ่มโตขึ้นอันนี้วันที่7แล้วนะครับแต่ว่าขนยังเป็นหนังไก่อยู่เหมือนเดิมพอเข้าสู่วันที่9ก็เริ่มลืมตากันแล้วคอก็แข็งมากขึ้นพอมาวันที่10ก็กินอาหารเก่งขึ้นแถมตรงปลายปีกเขาขนก็เริ่มจะขึ้นแล้วมาลองชั่งน้ำหนักดูตอนนี้ก็หนัก8กรัมแล้วผ่านมาแล้ว12วันเกือบจะ2อาทิตย์แล้วตอนนี้กินเก่งขึ้นมากแถมน้องตัวโตอย่างเห็นได้ชัดขนพายก็เริ่มจะขึ้นแล้วตอนนี้ก็14วันแล้วขนก็ขึ้นเยอะขึ้นสีเหมือนแม่เลยมาวันที่15ตัวก็โตขึ้นมากๆเลยถ้าเทียบกับตอนแรกๆนะเข้าสู่วันที่16ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าน้องหัวหมวกหรือไม่หมวกแต่ขนขึ้นเยอะมากๆอีกไม่กี่วันก็คงจะรู้แล้ว